ว่าแต่คุณพาวเธอค่ะเป็นยังไงบ้างคะขอบปิดหัวเก็บเงียบทั้งคืนเลยป่านี้ยังไม่เห็นน่ะโอ้โหน่าสงสารคุณพาวจังเลยสงสัยจะเสียใจมากเรื่องนายวินเอ้ยนายสายลมอะไรนั่นน่ะเห็นอะไรบ้างเปล่าวะไม่เห็นเลยลุงก็เงียบกริบเลยฮะหรือว่าคุณพาวผูกคอตายไปแล้วเฮ้ยโอ้ยอะไรลูกปากลูกสาวฉันไม่เคยคิดสั้นอะไรแบบนั้นหรอกเว้ยเรื่องแค่ผู้ชายคนเดียวให้รอหรือก็หล่อสู้ฉันไม่ได้มันก็ไม่แน่หรอกนะคุณบวรก็คุณพราวอ่ะสนิทกับพี่วินจะตายไปแล้วมารู้ว่าโดนหล่ออย่างเงี้ยต้องเสียใจมากเป็นธรรมดาเป็นลูกชุบก็อาจจะไม่ต้องพูดเลยมึงไอ้โกอะไรมึงร้องเรียกสิลูกมึงเรียกเองดิมันเรื่องของผู้หญิงอะจะไปรู้เรื่องอะไรเพราะกูว่าไอ้จุ๊บแจงเอ้าจุ๊บแจงก็เป็นผู้ชายนะครับคุณบวรเรื่องผู้หญิงก็ต้องให้ลูกชุบเลยเอ้าเฮ้ยฉันยังไม่เคยมีความรักที่จะไปช่วยอะไรคุณพาเขาได้เล่าเอาอย่างนี้เรามาเรียกพร้อมกันดีกว่าเอางั้นเลยเอาอย่างนั้นเลยอย่ามัวช้าๆอยู่เลยบางทีคุณพาอาจจะกำลังเอาเชือกผูกคออยู่ก็ได้นะนับเลยหนึ่งสองสามพาคุณพาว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 เมื่อยืนสามัคคีชุมนุมอะไรกันอยู่ได้เนี่ยนายได้ไปทำงานทำการกันคะคุณพาวครับคือคุณบวรครับอ้าวพ่ออ้าวโถ่แล้วไปยืนทำอะไรอยู่ตรงนั้นล่ะออกมานี่ทำไมเนี่ยเราไม่ยืนทำอะไรกันอยู่ไปทำงานกันได้แล้วไปทำงานกันได้แล้วฉันไม่ได้เป็นอะไรจริงๆแกไม่ต้องห่วงฉันหรอกฉันยังทำงานได้ดูสิเนี่ยเห็นไหมฉันยังยิ้มได้อยู่เลยแกแน่ใจนะว่านี่แกพูดจากใจจริงเนี่ยฉันเคยหลอกแกเหรอเปล่าพี่กลัวแกหลอกตัวเองนี่เปล่าฉันว่านะจริงๆแล้วถ้าแกยังมีใจให้เขาอยู่เนี่ยแกควรจะเปิดใจรับฟังเขาบ้างนี่เขาโกหกหลอกลวงฉันสักขนาดเนี้ยแกยังให้ฉันเชื่อฟังเขาอยู่อีกเหรอโอ้ยใจเย็นดีวะนี่แกอย่าเอาอารมณ์มาตัดสินเรื่องความรักด้วยเดี๋ยวถ้ามันเจ๊งไปเนี่ยมันจะเสียใจทีหลังนะมันไม่คุ้มนี่แกเปลี่ยนไปนะเนี่ยมีความรักเหรอบ้าไม่มีความรักที่ไหนไม่มีไม่ก็คือแหมก็แค่ฉันน่ะอยากเห็นแกมีความสุขไงลาลี่จะพูดจริงนะฉันไม่อยากเห็นแกทำหน้าละลื่นหรอกใครต่อใครว่าแกอยู่ได้แกไม่เป็นไรจริงๆแล้วฉันอยากเห็นแกแหกปากโวยวายออกมามากกว่าฉันจะได้รู้ว่าแกคิดอะไรดีกว่านั่งเงียบอย่างนี้ฉันเป็นห่วงฉันไม่ได้เป็นอะไรจริงๆตอนนี้ฉันรู้แล้วแหละว่าความรักไม่ใช่ทุกอย่างในชีวิตฉันยังมีอะไรที่ต้องทำอีกเยอะเลยละสานู่นไงทาวไพรีสอร์ทของฉันน่ะฉันต้องเอาคืนกลับมาให้พ่อฉันให้ได้ถ้าแกคิดได้อย่างนี้ฉันก็หายห่วงแกจำไว้นะเว้ยไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นฉันอยู่เพื่อนแกฉันอยู่ข้างๆแกเสมอจริงนะเฮ้ยแล้วสมมติว่าถ้าเกิดฉันแบบอยู่เป็นโสดไม่แต่งงานเลยอ่ะแกต้องอยู่ในโสดเป็นเพื่อนฉันด้วยนะรักษานะThank you.
ิงเขางอนเนี่ยมันก็ไปง้อเขาสิจะมียืนซื่ออยู่ทำไมเขาไม่ได้แค่งอนนะสิคุณเขาโกรธเลยอ่ะโกรธมากด้วยหน้าผมเขายังไม่มองเลยคุณเอ้ยผู้หญิงเขาโกรธที่คุณก็ถอดใจแล้วเหรอนี่ผมจะบอกให้นะคุณลองถามตัวคุณเองดูให้ดีๆก่อนนะคุณรักผู้หญิงคนนี้มากแค่ไหนและที่สำคัญเนี่ยคุณต้องตอบตัวเองให้ได้ด้วยว่าคุณพยายามทำเพื่อเธอเนี่ยมากพอหรือยังเป็นไงงงเลยสิสร้างสรรค์ใช่ไหมนี่แฟนผมก็จดมาให้อ่ะความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นข้อ2จงทำตามที่หัวใจบอกทางข้อ3ความรักย่อมมีอุปสรรคและขวางหนามข้อ4โลกเนี่ยหมุนด้วยความรักข้อ5ความรักมันเป็นอย่างนี้มีทุกมีสงใจตัวฉันไม่เคยเข้าใจผมพอจะเข้าใจคุณแล้วผมฝากบอกแฟนคุณด้วยแล้วกันนะว่าผมจะพยายามทำให้ดีครับแค่นี้ความรักมันเป็นอย่างนี้มีทุกข์มีสมใจตัวฉันไม่เคยเข้าใจในรักรักของเอาพี่ลูกชูพี่จุ๊บแจงยืนมองอะไรล่ะคะมาช่วยฮิ้วหน่อยเร็วสีเนี่ยลูกจะทำอะไรลูกอะฮะชาจะมาทาสีบ้านใหม่ค่ะพ่อของเก่ามันดูทรุดโทรมมากเลยอะค่ะก็ไม่เป็นไรเราเดี๋ยวให้เด็กมันทำเองนะวันนี้แดดแรงเดี๋ยวผิวพรรณลูกก็เสียหมดหรอกไม่มีปัญหาค่ะพ่อพาวโตแล้วนะคะดูแลตัวเองได้เอาพี่งั้นพี่ตั้งไว้นี่ก็ได้เดี๋ยวพาวถือเข้าไปเองนะจ๊ะไปทำงานกันเถอะใจนะจ๊ะไอ้วอนบ้านมึงโซมตรงไหนวะไม่รู้เหมือนกันฮะมายืนกันทำไมก็แยกย้ายไปทำงานไปแต่ว่าเราจะปล่อยคุณพราวทำงานอยู่คนเดียวแล้วครับคุณบวรทำไมมันจะอยู่คนเดียวไม่ได้ลูกสาวข้ามันก็เข้มแข็งเหมือนกับพ่อของมันไม่มีผิดหรอกไปไปเสียเวลาเวลาไปทำงานทิ้งสีไว้เนี่ยก็ทำเขาเองได้อยู่แล้วข้าวจะเหมือนข้าวหลังข้าวรอค่ะขอบใจขอบใจขอบใจเอาเร็วเหนื่อยไหมคะคุณพาวไม่หรอกจ้ะตาหวานว่าพี่สายลมคงไม่ได้ตั้งใจจะหลอกลวงคุณพาวหรอกนะคะเชื่อเธอค่ะว่าสิ่งที่เขาทำลงไปทั้งหมดเขาไม่ได้ใส่แซงเขาใช้ให้เธอมาพูดเหรอเปล่านะคะตาหวานอยากมาพูดเองพูดตามที่ตาหวานเห็นมาตลอดแล้วตาหวานก็ไม่เคยเห็นพี่เขาล่าเริงขนาดนี้มาก่อนเขาดูมีความสุขมากเวลาที่อยู่กับคุณพราวและทุกคนที่นี่นะคะแล้วก็มีความสุขมากเวลาที่ได้หลอกลวงฉันด้วยใช่ไหมเขาคงมีเหตุผลที่ต้องปิดบังสถานภาพของตัวเองนะคะแต่เชื่อตาหวานเถอะนะคะว่าเขาไม่ได้คิดร้ายอะไรอย่าโกรธพี่สายลมเลยนะคะ
ณพราวก็รู้จักนายวินดีที่สุดคุณพราวก็น่าจะรู้ว่าเขาไม่ใช่คนเลวร้ายที่จะหลอกลวงใครฉันเคยคิดว่าฉันรู้จักนายวินดีแต่จริงๆแล้วฉันไม่รู้จักเขาเลยแม้แต่นิดเดียวไม่เคยมีคนชื่อวินมีแต่คนชื่อสายลมโธ่คุณพราวแต่ตาหวานว่าตาหวานถ้าเธอไม่หยุดพูดเรื่องนี้ฉันจะกดคุณจะโกหกฉันทุกๆเรื่องเลยใช่ไหมไม่จำเป็นหรอกฉันไม่อยากฟังคำโกหกหลอกลวงจากคนอย่างคุณอีกคุณสนุกมากนะใช่ไหมอ่ะเห็นจะง่อมากนะหรือไงฉันก็เสียใจที่ได้รู้จักคนอย่างคุณอาจมีหลายครั้งที่เคยตั้งคำถามเรื่องเธอกับฉันจะไปทิศทางใดจะเจอพายุลมแรงจะทางแยกของหัวใจหรือเมื่อไรต่างห่างไกลกันไม่มีสักครั้งฉันมันไว้โลกเป็นแบบไหนก็คงต้องรับมันเมื่อในวันนี้จะหากได้เห็นตัวจริงๆจะหลงฉันตา